น้ำแห้งไปเลยน้ำแห้งไปเลยไปหมดโอ้น้ำมันแห้งไปเลยดีๆด้วยระวังเหยียบใหม่ที่มันแตกน้ำหลากสิสวยอยู่มั้งเนาะแบบน้ำไม่มีครับเกือบ2 โลเลยคนเลยบ่ค่อยมากแต่จะเป็นน้ำหลากย่างมากยินเสียงเลยล่ะเขาเหตุการณ์สั่งมาให้ลงก็มีอยู่แต่ล่าสุดปีที่แล้วก็ยังมีอยู่4 โตมั้งหน้าฝนนี่น้ำตาจะหลากหลายเลยสิมาทั้งผีเต้ไปเบิดแหละหูยไก่ขัก
นะคะตอนขืนเข้าตายเลยเราเลยไม่เป็นตัวอย่างค่ะ มันเป็นว่านี่ นั่งดีๆแล้วอ่ะถึงแล้วมีความงดงามถึงจะมาช่วยน้ำหน้าหลากก็สวยอยู่ ถ้าหน้าหนาวถ้าหน้าน้ำนะน่าจะสวยมากเลยเนี่ยหาฟันพวกดื้อๆมึนๆนะ สวยอยู่ด้วยแต่แข็ง สวยสวย ต้นตอนนั้นต้องเทสวย มันสูงแห่งพะลงมากตอนแรกนึกว่ามันบ่สูง เบิ่งในรีวิวเขาถ่ายรูปไปคือจังบ่สูงนี่โอ้บัดมาเบิ่งเอง สูงครับค่อยๆขึ้นเมื่อยตรงไหนก็พักไป เขาชอบการหนังโต๊ะเสียงเหรอบุญผลิตเขาปะล้วงเสียงอ่ะเสียงอ่ะเดินแบบนี้แหละต้องดูเขาบุญผลิตของเขาบ้าง ไม่ต้องรีบ
หลวงไม่จบหลวงโอ้ไม่ เฮ้ยตัวนี้สูง อันนี้แค่1 กิโลนะภูกระดึง10 กิโลเจอเขาเป็นแพงหน่อย หักกันเดี๋ยว เหนื่อยไป One, two, one, two. จันทูอ่า I know you เอ that. อ